สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะกันอีกครั้งครับในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับผมเป็นกระจาดที่ไม่ได้ใช้งานและเป็นกระจาดหิ้วนะครับจะนำมาใช้กันทำให้ประหยัดพื้นที่โดยการทำเป็นลักษณะของชั้นแขวนครับเก็บของได้ทั่วไปในครัวในตามมุมต่างๆของบ้านนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระจาดพลาสติกเหลือใช้ครับผม